จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของผู้นำทางยูเครนก็มีความย้อนแย้งกันนะค่ะคุณป๊อปปี้ใจหนึ่งบอกว่าเราสามารถที่จะจัดการสถานการณ์ที่สู้รบกับรัสเซียได้แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าแต่เราก็ยังขาดอาวุธสงครามอยู่นะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอยู่ก็เลยต้องมีการเรียกร้องขอการสนับสนุนเพิ่มเติมค่ะ CBS News สื่อของสหรัฐก็เปิดเผยถึงการสัมภาษณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะคะบอกว่ากองกำลังของยูเครนสามารถสกัดกั้นการรุกคืบของรัสเซียได้ตลอดช่วงเดือนที่เลวร้ายที่สุดของฤดูหนาวโดยยูเครนได้ทำให้สถานการณ์มีเสถียรภาพและดีกว่าเมื่อ2 หรือ 3 เดือนที่แล้วที่เราขาดกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากรวมถึงอาวุธประเภทต่างๆแต่รัสเซียก็ไม่ประสบความสำเร็จในการตอบโต้อย่างไรก็ดีเราต้องการความช่วยเหลือตอนนี้เพราะการโจมตีของรัสเซียกำลังใกล้เข้ามาเซเลนสกี้ระบุต่อค่ะว่าเราไม่มีกระสุนปืนใหญ่หรืออะไรต่างๆมากมายแม้กองทหารยูเครนจะสามารถจัดการรัสเซียส่วนใหญ่ให้อยู่ในอันตรายได้จนถึงตอนนี้แต่กองกำลังยูเครนก็ไม่พร้อมที่จะป้องกันการรุกครั้งใหญ่ของรัสเซียที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าโดยน่าจะประมาณการนะคะปลายเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนนี้ทั้งนี้สิ่งที่จำเป็นต่อยูเครนมากที่สุดคือระบบป้องกันทางอากาศ Patriot และปืนใหญ่อีกจำนวนมากรวมถึงยูเครนก็ต้องการความช่วยเหลือในการเตรียมกองพลน้อยที่จะต่อสู้เพื่อยูเครนต่อไปด้วยค่ะขณะเดียวกันทางด้านของนายมิคาลิโอโปโดยักที่ปรึกษาของเซเลนสกี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุของยูเครนว่ายูเครนไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะดำเนินการรุกที่มีประสิทธิภาพเพื่อทำลายรัสเซียการจัดหาทรัพยากรไปยังยูเครนก็ถือว่าช้ารวมถึงเกิดความเหนื่อยล้าในแนวหน้าซึ่งความเหนื่อยล้านี้เกิดจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกที่ยังไม่รุนแรงพอที่จะทำให้อุตสาหกรรมการทหารของรัสเซียต้องชะงักค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องที่มีการกราดยิงกันในเมืองมอสโกอะค่ะแล้วทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่บอกว่าทางรัฐอิสลามเองก็ออกมาบอกว่าจะเป็นคนรับผิดชอบกับเรื่องนี้คือเหมือนพยายามที่จะบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนกระทำแต่ทีนี้อะค่ะคือทางรัสเซียก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องที่เชื่อมโยงไปถึงยูเครนนะซึ่งรวมถึงตัวมือปืนต่างๆที่ตอนแรกทางยูเครนบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่รัสเซียก็บอกเนี่ยแต่ฉันพบว่ามันมีเส้นทางที่จะพยายามหลบหนีแล้วเหมือนว่าจะไปทางยูเครนด้วยซึ่งล่าสุดค่ะรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าพบหลักฐานจากเหตุกราดยิงนี้มีความเชื่อมโยงกับยูเครนนะคะแต่สหรัฐออกมาสวนกลับทันทีว่าไร้สาระค่ะโดยที่นางสเวตลานาเพรเทนโกโฆษกคณะกรรมการสอบสวนรัสเซียออกแถลงการเกี่ยวกับการสอบสวนเหตุกราดยิงที่ในกรุงมอสโกนะคะโดยที่บอกว่าจากการทำงานร่วมกับผู้ก่อการร้ายที่ถูกควบคุมตัวไว้และการตรวจสอบอุปกรณ์ทางเทคนิคที่ยึดมาจากพวกเขารวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินทำให้พบกับหลักฐานของการเชื่อมโยงกับกลุ่มชาตินิยมยูเครนการสอบสวนได้ยืนยันข้อมูลที่ผู้ก่อการร้ายได้รับเงินจำนวนมากจากยูเครนด้วยนะคะโดยระบุว่าเป็นสกุลเงินดิจิทัลและเงินดังกล่าวนี้ถูกใช้เพื่อเตรียมการก่อการอาชญากรรมซึ่งได้มีการควบคุมตัวได้อีก1 รายแล้วด้วยโดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับห่วงโซ่การเงินของผู้ก่อการร้ายซึ่งตอนนี้ทางหน่วยสืบสวนก็จะร้องขอต่อศาลให้ควบคุมตัวเขาต่อไปนะคะแต่แน่นอนว่าพอมีการเปิดเผยออกมาแบบนี้ค่ะทางฝั่งของสหรัฐโดยนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวสหรัฐออกมาสวนกลับถึงแถลงการนี้ทันทีเลยนะคะบอกว่าข้อกล่าวหาของรัสเซียนี้เป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อกลุ่ม IS เป็นกลุ่มผู้รับผิดชอบต่อการโจมตีแต่เพียงผู้เดียวและในความเป็นจริงสหรัฐได้พยายามช่วยป้องกันการโจมตีของผู้ก่อการร้ายแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียก็รู้เรื่องนี้ดีด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการเตือนอย่างจริงจังเหมือนว่าทางกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐที่อยู่ในรัสเซียค่ะเหมือนว่าออกมาเตือนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเหตุก่อการร้ายนะจากการข่าวให้มีการระมัดระวังแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนในที่พลุกพล่านแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนว่าตอนแรกบอกว่าจะมีการระมัดระวังไปแค่ในช่วงประมาณ 2-3 วันนั้นแต่หลังจากนั้นผ่านไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เกิดเหตุขึ้นมานะคะก็เลยกลายเป็นว่าทางสหรัฐเองก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเตือนไปแล้วแต่เหมือนว่าไม่เชื่อกันเองอะค่ะซึ่งเรื่องการเตือนนะคะของทางสหรัฐที่บอกว่ามีการส่งสัญญาณให้รัสเซียทราบก่อนหน้านี้
นิวยอร์กไทมส์ค่ะสื่อดังของสหรัฐก็ได้ออกมาระบุนะคะว่าการขาดความไว้วางใจระหว่างสหรัฐและรัสเซียทำให้สหรัฐไม่สามารถแบ่งปันข่าวกรองทั้งหมดที่ครอบครองอยู่เกี่ยวกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่จะเกิดขึ้นในรัสเซียโดยเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสถานทูตสหรัฐในรัสเซียออกคำเตือนแก่พลเมืองอเมริกันเกี่ยวกับการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงมีการส่งข้อความที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะไปยังเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของรัสเซียแบบแยกต่างหากด้วยแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นศัตรูกันระหว่างสหรัฐและรัสเซียทำให้เจ้าหน้าที่สหรัฐไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดๆเกี่ยวกับแผนการดังกล่าวได้เกินกว่าที่จำเป็นเพราะเกรงว่าทางการรัสเซียอาจเรียนรู้แหล่งที่มาหรือวิธีการของข่าวกรองได้ทั้งนี้สำหรับคำเตือนสาธารณะเมื่อวันที่ 7 มีนาคมสถานทูตสหรัฐได้ระบุถึงภัยคุกคามขั้นรุนแรงที่น่าจะเกิดขึ้นในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐเข้าใจผิดเรื่องจังหวะเวลาการโจมตีหรือกลุ่มหัวรุนแรงลงมือล่าช้าเพราะเห็นการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นขณะเดียวกันค่ะผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งมหาวิทยาลัยเลบานอนดร.จามาล วาคิมก็ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ว่าต้องการให้รัสเซียค่ะขัดแย้งกับรัฐอิสลามหลังจากทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยดร.จามาลนะคะระบุบอกว่าได้แสดงความเห็นกับสำนักข่าวแทสของรัสเซียบอกว่าผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีที่โครคาซิตี้ฮอลล์มีเป้าหมายที่ใหญ่นั่นก็คือการผลักดันให้เกิดช่องว่างระหว่างรัสเซียกับโลกอิสลามซึ่งแผนการที่ร้ายกาจนะคะก็คือระหว่างมีการหว่านความเกลียดชังทางศาสนาในรัสเซียเพื่อพยายามทำให้สถานการณ์ภายในรัสเซียนั้นไม่มั่นคงว่าคิมระบุต่อค่ะว่าก็มีคำถามนะคะว่าทำไมไอซิสจึงต้องมีการจัดการก่อการร้ายขนาดใหญ่ในรัสเซียท่ามกลางความขัดแย้งในฉนวนกาซาและเหตุใดผู้ก่อการร้ายจึงไม่ก่อวินาศกรรมต่ออิสราเอลหรือฐานทัพของสหรัฐเลยซึ่งก็มีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นว่ากลุ่มชาติตะวันตกรู้สึกหงุดหงิดกับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นของรัสเซียกับรัฐอาหรับและรัฐอิสลามรวมถึงมีความเห็นตรงกันนะคะต่อนโยบายของรัสเซียในการกำหนดระเบียบโลกที่มีหลายขั้วอย่างยุติธรรมซึ่งก็ทำให้สหราชอาณาจักรฝรั่งเศสพร้อมที่จะใช้วิธีการต่างๆที่จำเป็นเพื่อหยุดสิ่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นค่ะซึ่งจากคำพูดของผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาระบุนะคะว่าการที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับรัฐอิสลามได้ก็คือเรื่องของเกาหลีใต้นะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็มีการเริ่มหาเสียงกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะในช่วงวานนี้โดยที่จะมีการเลือกตั้งกันในเกาหลีใต้ในวันที่ 10 เมษายนนี้ค่ะโดยที่2 พรรคหลักตอนนี้ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดนะคะแล้วก็มี1 พรรคใหม่ที่เข้ามาร่วมหาเสียงในครั้งนี้ด้วยโดยที่เมื่อวานนี้นะคะถือว่าเป็นวันแรกของการเปิดฉากหาเสียงอย่างเป็นทางการค่ะแล้วก็จะใช้เวลาเพียงแค่2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเลือกตั้งกันในวันที่ 10 เมษายนนี้มีผู้เชี่ยวชาญออกมาระบุนะคะว่าการเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้ค่ะมีความสำคัญมากสำหรับพรรคพลังประชาชนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ